คนถามเยอะมากว่าใครออกแบบให้เราก็แบบdouble respect ค่ะ ในทีมแบบปรบมือกันรัวมากตอนมันออกมาเสร็จแล้วเหมือน 3D มากเหมือนแบบ100%เราชอบดีไซน์ออกมาก ฉันชอบสิ่งนี้กระเบื้องยางกระเบื้องยางเดิมทีพื้นที่นี้ถูกปูกระเบื้องไว้แล้วค่ะทีนี้จะบอกว่าพี่นุ้ยคะ colossal two tone และเอาเหมือนน้ำค่ะพี่นุ้ยเสาก็แล้วฝ้าก็แล้วพื้นคนที่ใช้พื้นที่นี้มากที่สุดคือลูกค้าค่ะและนี่คือสิ่งที่นุ้ยรู้สึกว่าเราเอากำไรที่เราเคยทำมาค้าขายได้แล้วเรามาเนรมิตตรงนี้เราอยากให้ลูกค้าที่กลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งเขาได้ประสบการณ์เพราะประสบการณ์ร่วมปีเนาะที่เราทำงานมาด้วยกันมันทำให้เรารู้ว่ากว่าที่มันจะได้ดีไซน์แบบนี้มันผ่านร้อนผ่านหนาวสวัสดีค่ะพี่นุ้ยสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างเปิดกิจการยิ่งใหญ่ไพศาลตามที่เราได้บรีฟกันไหมตามโจทย์ค่ะทุกอย่างก็คือดูอินโนเวชันแล้วก็พี่ชอบสีขาวก็จะสว่างวาบมีความทันสมัยด้านเทคโนโลยีลูกค้าเขาจะสัมผัสได้เองโดยที่เรายังไม่ต้อง explain อะไรเลยอะไรเงี้ยก็เป็นไปตามโจทย์ปรบมือค่ะปรบมือรัวๆแล้วเสาที่ยิ่งใหญ่ของเรานั้นมันก็ไม่ได้แย่เลยนะคุณเราทรีตมันได้อย่างสง่างามใช่ตอนแรกมันจะเป็นเสาที่อยู่ตรงกลางแล้วเรารู้สึกว่าเราจะอะไรกับมันดีปรากฏว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของงานดีไซน์ได้แบบลงตัวนะใช่ค่ะแล้วก็เสาช่วยทำให้มีความชายนี่เนาะทาง Double V ออกแบบมาให้มันดูเป็นอะคริลิกพอมันสะท้อนกับไฟที่อยู่ด้านหน้ามันก็แบบ bring and shine อ่ะให้ความรู้สึกหรูหราแล้วก็ทันสมัยเชื่อไหมว่ามันมีผลต่อการปิดการขายอ่ะมันสะท้อนแบรนด์ออกมาได้ดีมากเวลาคนอยากจะ purchase กับเราและมูลค่าสินค้าเราไม่ได้ถูกเพราะฉะนั้นเวลาสถานที่มันได้ลูกค้าเขาสามารถได้ฟีลของความน่าเชื่อถือความจริงจังความจริงจังความเป็นอินโนเวชันความเป็นเทคโนโลยีทำให้เขารู้สึกว่าในส่วนที่เขาจะสเปนหรือเขาจ่ายมามันคุ้มตอบโจทย์เราเห็นหลายรายการมาแล้วนะมาฉ่ำมาก่อนเราได้ยังไงอ่ะแล้วทุกคนที่มาก็คือเขาก็จะตกใจว่านี่คลินิกเหรอ หรือโรงแรมนะหรือมันยังไงนะฉันไม่แน่ใจแม้กระทั่งเจ้าของคลินิกด้วยกันก็รู้สึกว่านี่มันสเปซชิพหรือเปล่านะครับพี่หนุ่ยคือเราได้โจทย์ว่าเราไม่อยากให้มันดูเป็นคลินิกแต่มันยังต้องสะอาดแล้วก็ผ่านแบบมาตรฐานโรงพยาบาลคือเราถือว่าเราจะออกแบบให้มันแบบบียอนไปเลยเนาะตอนแรกในโจทย์เราคุยกันทางเดินต้องกว้างขั้นต่ำ2 เมตรและใดๆพวกห้องผ่าตัดห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คีปฟิลโรงพยาบาลที่สะอาดสว่างขาวแล้วก็มีความเป็นอินโนเวชันอยู่ในนั้นคลื่นน้ำก็คือมันห่วงจุ้ยมันเป็นห่วงจุ้ยเพราะว่าน้ำเนี่ยมันมีพลังงานของน้ำอากาศมันก็จะมีพลังงานของธาตุที่อยู่ในอากาศทีนี้เฮ้ยเราเป็นคลินิกแต่เราอยากได้ฟิลน้ำเพราะน้ำเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวและปรับเปลี่ยนไปเป็นรูปร่างอะไรก็ได้ใส่ขวดฉันไปเป็นขวดเทลงพื้นฉันก็แบนล่ามไปเป็นพื้นแล้วเราเป็นคนธาตุไม้น้ำให้ชีวิตกับไม้เราเลยอยากได้ความเป็นน้ำอยู่ในคลินิกนะคะเพราะฉะนั้นจือก็ได้เต็มเลยค่ะได้เต็มคลื่นข้างบนฝ้านี้นะคะก็เลยทำให้มันเป็นน้ำพลิกจากน้ำที่อยู่บนพื้นขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วเพื่อให้มันเป็นน้ำที่สมบูรณ์เราก็เลยมีปลาน้อยว่ายอยู่บนท้องฟ้าอันนี้เลือกเองกับมือนะคะเลือกเองสั่งผลิตเองแล้วมีแบบอินฟินิตี้ได้ไหมใช่เราก็เลยแบบให้มันมีหยดน้ำเหมือนเป็นอากาศที่ปลาคายฟองอากาศแล้วเราก็ให้ชิ้นน่ะมันเหมือนนกว่ายอยู่บนฟ้าแต่ฉันก็เป็นปลาอยู่บนพื้นน้ำได้เหมือนกันแล้วเราก็ให้เขาหล่อแก้วพิเศษมาเลยเพื่อให้เป็นสี CI แบรนด์เราก็คือเอาความใสสีขาวร่วมกับสีน้ำเงินแล้วเราก็ต้องฮวงจุ้ยเราต้องไปให้สุดเนาะเป็นสัญลักษณ์ของ Infinity ค่ะก็คือหมุนเวียนไม่มีวันจบแล้วนี่คือแชนเดเลียร์หน้าร้านจะไม่ปังได้ยังไงแค่เดินเข้ามาแล้วก็มูก็ทำนะใช่ไปทุกทางเก่งไม่ได้ค่ะต้องเฮงด้วยใช่ค่ะตอนเดินเข้ามาเราจะมีโซนแบบผลิตภัณฑ์
แล้วก็ออกแบบเป็นซุ้มมันก็เลยยิ่งอาจจะดูมีความแบบสเปซชิพมากขึ้น ดูหลอดแก้วไงดูหลอดแก้วดูแบบวิทยาศาสตร์ดูห้องแลบใช่เดิมทีตอนแรกเราจะเอาแลบไว้ที่นี่เลยข้างหน้าแต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูแลบข้างในกันเราย้ายไปข้างในก็เลยตรงนี้ให้เป็นที่แบบเทสติ้งผลิตภัณฑ์ค่ะซึ่งมันเห็นทุกอย่างมันไม่ต้องเป็นช่องเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วมันเลือกง่ายมันมีกระจกสะท้อนข้างหลังนิดนึงเพราะบางทีแบบเวลาคุยกับลูกค้าเราไม่ต้องเอากระจกมาตั้งเหมือนเขาจะแบนละมันก็ดูได้อะไรเงี้ยแล้วบนโต๊ะก็ทำเทสติ้งผลิตภัณฑ์ได้ซึ่งเราชอบดีไซน์โต๊ะมากฉันชอบสิ่งนี้มันพอดีความสูงมันได้นะความสูงมันได้แล้วก็แบบมันมีความเก๋ในเรื่องของดีไซน์เรื่องขาโต๊ะทำไมโต๊ะต้องมี4 ขาโต๊ะขาเดียวเราก็มั่นคงได้แล้วฉันก็ยังแบบบนความแข็งแรงแต่ฉันก็ยังมีความแบบละมุนมีคลื่นมีเคิร์ฟมีซอฟอธิบายได้ดีมากใช่มันเราจะเป็นโซลิดก็ได้อะหรือเราจะเป็นฟูดก็ได้มันขึ้นอยู่กับแบบโมเมนต์นั้นที่เราอยากให้มันเป็นไปต่อค่ะ อันนี้แค่โซนแรกนะแม่อันนี้โซน2ก็คือเหมือนแบบหุยเคาน์เตอร์ทำไมมันต้องยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้คนถามเยอะมากว่าใครออกแบบให้เราก็แบบdouble respect ค่ะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้เป็นนะถ้าพูดถึง double respect อยากให้รู้สึกภูมิใจใช่คือมันไม่ได้เป็นเรื่องของ luxury อย่างเดียวอะมันคือดีไซน์มันคือ thinking มันคือการแบบได้ตอบโจทย์ลูกค้าเนาะว่าลูกค้าจะเอาอะไรโอ้ยดีใจแม่ครับค่ะดีใจที่เลือกพวกเราแล้วพวกเราก็แบบตั้งใจมากงานนี้มันยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรามากเลยนะในทีมแบบปรบมือกันรัวมากตอนมันออกมาเสร็จแล้วเหมือน 3D มากเหมือนแบบ100%มากขอบเก้าอี้โซฟาคือฉันเขาเสกเขาวาดมายังไงฉันเอาแบบนั้น 100% จริงๆอ่ะเรื่องราวของการจะได้แต่ละเฟอร์นิเจอร์แต่ชิ้นมาดีเทลมันยากแล้วมันเยอะมากในสิ่งที่คนออกแบบมาละกันเสาคุณแม่จัดมาได้ยังไงฉันชอบเสาต้นนี้มากคือเดิมทีต้องบอกว่าเสาท่อนเนี่ยมันเคยเป็นต้นเจ้าปัญหามากเพราะว่ามันคือเสาสี่เหลี่ยมที่แบบโคตรใหญ่มากคือแขนพี่อ่ะมันอบไม่ได้มันใหญ่มากแล้วเสาแบบอยู่กลางร้านแล้วอยู่หน้าร้านจริงจะทำยังไงกี่เสาต้นนี้ดีก็คือได้ดีไซน์มาว่าให้มันเป็นทรงกลมและให้มันชายนี่ด้วยอะคริลิกนี่หาเมืองไทยไม่ได้เสาะหาในประเทศจีนแบบออนไลน์ค่ะเก่งมากแล้วก็ให้เขาหล่อขึ้นมาให้เราใหม่เลยออกมาเป็นอะคริลิกท่อนยาวๆเชื่อไหมว่าเราอ่ะขนอะคริลิกท่อนยาว7 เมตรข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้วก็ต้องมาตัดให้มันพอดีกว่าจะได้เสาต้นหนึ่งคุณพระเดชบุญที่ไม่เคยมีความรู้สึกอยากจะถอดใจรู้สึกว่าต้องทำให้ได้สิได้ดิวะลูกค้าเดี๋ยวมันมีเป็นอย่างนี้จริงๆนะฉันได้ดีไซน์มาแล้วฉันจะทำมันให้ได้ก็เอาจนมันได้อะค่ะ never give up กระเบื้องยางเดิมทีพื้นที่นี้ถูกปูกระเบื้องไว้แล้วค่ะซึ่งก็คือเหมือนข้างนอกสี่เหลี่ยมเป็นช่องแล้วก็ลายตานิดนึงทีนี้จะบอกว่าพี่นุ้ยคะคอโลโซทูโทนและเอาเหมือนน้ำค่ะพี่หนุยเสาก็แล้วฝ้าก็แล้วพื้นแต่เราก็เอามาจนได้ลายเป๊ะมากเลยนะแม่ลายเป๊ะมากถ้ามีเทสไม่พอต้องมีเงินด้วยใช่มันก็ต้องมีความ crazy ที่เราแบบว่าอยากจะไปให้สุดกับพื้นที่ของเราคนที่ใช้พื้นที่นี้มากที่สุดคือลูกค้าค่ะและนี่คือสิ่งที่นุ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยนุ้ยทำธุรกิจมาก่อนที่เราจะเปิดชั้นนี้ประมาณ6-7 ปีแล้วเราก็มีกำไรแล้วอะเราเอากำไรที่เราเคยทำมาค้าขายได้แล้วเรามาเนรมิตตรงนี้เราอยากให้ลูกค้าที่กลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งเขาได้ประสบการณ์คนลุกอะมันเลยเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่เพราะเราอยากจะเทิร์นสิ่งนี้กลับไปให้เขาเพราะฉันเต็มที่กับทุกสิ่งเต็มที่จริงๆเฟอร์ไหนเราสิขึ้นเปอร์สเปกทีฟเทียบรูปให้ดิฉันเลยว่าไม่เหมือนตรงไหนโซฟาเราไม่ใช้เบาะขาวเพราะว่าลูกค้านั่งก่อนหน้านี้ค่ะแล้วดูดสีเราก็เลยปรับโทนให้เข้ากับสีน้ำเงินแล้วตัวโต๊ะกลางน้องจือก็คือทำเป็นสแตนเลสนี่แหละก็เป็นทรงกลมทีนี้บังเอิญตอนที่ไปหาของในจีนแล้วเราก็ไปเจอคนที่ตีตัวนี้มาให้เราได้มันสวยกว่าดีไซน์พวกเราอีกอ่ะมันใช่เนาะมันใช่มันถูกต้องมันเหมือนมาด้วยกันจะชอบโอนเนอร์ที่แบบอินกับดีไซน์แล้วก็เดเวลลอปไปกับดีไซน์เราด้วยไม่ได้แบบยึดถือว่ามันจะต้องเป็นยังไงแต่เข้าใจดีไซน์เราจริงๆอะว่า
มันมาเข้ากันนะเนาะมันรู้สึกถึงความเป็นแบบที่มีความเป็นโซลิดแต่มันก็มีเคิร์ฟที่ความรู้สึกแบบ fluid น้ำมันมีความเป็นหยินหยางมันคือเพอร์เฟคเย้ แล้วโซนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะเพราะว่าเป็นบรีฟหลักเลยเรียกว่าเป็นจุดขายด้วยไหมตอนแรกที่เราบรีฟทั้งหมดอ่ะพอเราต่อจาก innovation เราบอกเราอยากได้บาร์เราไม่เคยเห็นบาร์ที่ไหนในคลินิกแต่เราอยากได้ว่ะเพราะว่าเวลาลูกค้ามารอหมอหรือมารอญาติเนี่ยเราอยากให้เขามีประสบการณ์บางอย่างกับเราไม่ใช่นั่งรอแล้วเล่นมือถือไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะโดยส่วนตัวเราเป็นคนชอบทานชามากแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะไอประเพณีการดื่มชามันก็เป็นศิลปะและมันมีความซับซ้อนและมันมีเสน่ห์มากเราก็เลยอยากจะแบบให้ลูกค้าของเราอ่ะก็ได้มีประสบการณ์ร่วมกับเราเหมือนกันก็เลยคิดว่าเราอยากมีที่มันอยู่ในนี้แล้วเป็นเซกชันให้ลูกค้าเราบางอีเวนท์ที่แบบจัดทีโอมากาเสะให้อะไรเงี้ยคือไม่จำเป็นต้องมาซื้ออ่ะแต่เขาสามารถมานั่งที่นี่ได้อ่ะแล้วเวลามาหลายคนก็อยากเช็คอินให้เราแต่ก็มันจะเป็นการเช็คอินฟิลคาเฟ่นึกออกปะนึกออกเพราะว่าถาดที่เราเสิร์ฟมันก็จะถูกสลักชื่อลงบนแผ่นไม้อะไรอย่างเงี้ยพอเสิร์ฟไปแล้วเขาก็จะลงรูปแฮชแท็กให้เราซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้สะดวกแบบเช็คอินฟิลแบบนอนฉีดหน้านึกออกก็งั้นก็เช็คอินฟิลคาเฟ่ไปเลยนึกออกสบายใจขึ้นนะสบายใจขึ้นทำแล้วรู้สึกว่าดีนะเนี่ยที่ตัดสินใจทำเพราะจริงๆบาร์เราไม่ได้ขายของเราไม่ได้ขายน้ำใช่ไม่ได้ขายน้ำเพราะฉะนั้นทุกอย่างฟรีตรงนี้เอาจริงถ้าทำห้องได้2ห้องนะจริงแล้วห้องอ่ะทำเงินได้แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะตัดสินใจที่แบบพื้นที่ฟรีไม่ได้เงินแต่มันสร้าง value ให้กับแบรนด์นะใช่มันคือ is a branding แล้วมันคือแบรนด์ yes it's passion ด้วยจะว่าทุกอย่างมันมาจากใจอ่ะคือมันแบบไม่ได้แค่แบบขายใช่ไหมเข้ามาแล้วเห็นถึงความใส่ใจว่าเนี่ยแบบน้ำที่คุณดื่มเนี่ยเราแบบคัดสรรมาอย่างดีคุณดูเครื่องกรองน้ำที่หันมานี่ไม่ใช่อะไรนะฉันกำลังจะเตรียมเข้าเรื่องนี้อันนี้คือเครื่องกรองน้ำระดับ 70,000 ซึ่งแพงกว่าที่บ้านอันนี้ใช่นี่คือเป็นเหตุผลที่เราไปเยี่ยมที่เวลส์นะคะดังนั้นถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเวลส์นะคะตามได้เลยนะคะมีรายละเอียดในนั้น no spon ค่ะ no spon นี่ก็ไม่ได้ให้มานะใช้เองซื้อเองชอบเองใช่ไปต่อค่ะอีกโซนหนึ่งที่ทีมงานฝากถามมาว่าทำไมต้องยิ่งใหญ่ขนาดนี้ที่คลินิกอื่นเขาคงไม่ได้แบบอลังการขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นที่เนี่ยเราให้ความสำคัญกับบุคลากรที่ให้บริการมากก็คือคุณหมอแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากให้ผู้บริโภคอะรู้จักคุณหมอของเราเยอะๆว่าแต่ละคนน่ะมีความเชี่ยวชาญหรือโดดเด่นในเทคนิคไหนเรื่องอะไรจะหน้าหรือจะผมดังนั้นเราก็เลยแบบพรีเซนต์แบบตะโกนในบรรดาทั้งหมดอะโหวตให้อินี่ยากสุด really ใช่แต่ว่าก็ทำในไทยได้ช่างไทยฝีมือดีแล้วเรารู้สึกว่าแฮปปี้กับมันสวยเงาชายนี่ดูมีมูลค่ามากๆใช่ค่ะก็คุณค่าที่คุณหมอควรด้วยคือเสาอะอย่างเสาแรกก็จะอยู่คู่กับ reception เนาะเสาที่2จะอยู่คู่กับ lounge เสาที่3มันอยู่หน้าห้องตรวจของคุณหมอเราก็เลยตั้งใจที่จะหุ้มมันแล้วก็ทำให้มันเป็นชั้นเหมือน certificate เนาะใช่ค่ะอย่างที่บอกว่าเซอร์แน่นมากแล้วเราก็แบบจะไปปะอยู่บนกำแพงอะมันจะทำให้ดีไซน์เรามันแบบมันไม่ใช่ตาม perspective แบบมันลายไปหมดเลยเราก็เลยต้องการชั้นที่เราสามารถโชว์ certificate โชว์โทฟี่ทั้งหลายที่เราไปได้มาแล้วทำไมเราต้องโชว์แลบขนาดนี้คะก็เรารู้สึกว่า สเปซชิปของเรานี้มันไม่มีที่ไหนบนโลกใบนี้ด้วยซ้ำที่มันจะโชว์แลบไม่รู้นะถ้าเผื่อสกปรกหรือทำอะไรพลาดมันไม่ได้มีใครอยากให้ลูกค้าเห็นเรารู้สึกว่าเฮ้ยแต่ฉันสะอาดมากเลยใช่ฉันมั่นใจฉันรู้สึกว่าเห็นได้สิฉันสะอาดชีวิตฉันเป็นระเบียบตอนแรกอ่ะคือเราจะบอกเราจะหล่อกระจกใหม่เลยแผ่นเดียวแต่ขึ้นลิฟต์มาไม่ได้ ต้องแบ่งกระจกโค้งแผ่นเดียวไม่มีรอยเชื่อมขึ้นลิฟต์มาบนชั้น9อาคารวีพาซ่าไม่ได้นั่นคือข้อจำกัดของเราพี่ก็เลยแบบโอเคตอนแรกงอแงเป็นอาทิตย์ยอมตัดใจตัดเป็นชิ้นมาชิ้นก็ชิ้นซึ่งสุดท้ายพอมันมาเชื่อมกันแล้วไม่แย่ฉะนั้นทุกคนก็จะเห็นว่าเราสะอาดแม้ว่าจะเป็นเรื่องหลังบ้านอ่ะไปท้ายสุดห้องคุณหมอ
ห้องคุณหมอจะมี2 ห้องเก้าอี้อุ้ยน่ารักมากอุ้ยน่ารัก แข็งแรงด้วยนะมันเป็นอะคริลิกทั้งตัวเนาะมันเป็นอะคริลิกที่แบบท่อนใหญ่มากในห้องนี้ก็มีชั้นวาง Product ที่คุณหมอต้องใช้อธิบายกับคนไข้ก็เอาขึ้นมาให้ดูกันว่าเราใช้ของแท้ทั้งหมดซึ่งข้อดีคือเวลาเราเอาขึ้นมาอย่างเงี้ยมันสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าแทนที่มันจะเป็นแค่ห้องสี่เหลี่ยมกับเตียงนึกออกบางคลินิกอาจจะแค่แบบติดวอลเปเปอร์แล้วจบพี่นุ้ยคืออัดบิวอินทุกผนังใช่จัดเต็มมากจะขอถามความรู้สึกที่เปิดมา9 เดือนค่ะมันก็เหนือกว่าที่คาดหมายไว้มากพอสมควรเพราะว่าเรามีความมั่นใจ Double V Space ตั้งแต่ตอนแรกที่จะไปคุยว่าโจทย์ของฉันคือความล้ำคือความ innovation น่ะเรารู้สึกว่า Double V Space ตอบโจทย์เรื่องนี้ให้เราได้มากที่สุดในคลินิกอื่นเวลาเขามาเที่ยวที่เขาเจอดีไซน์เขาถามว่าใครทำเราบอกเลยว่าใครทำให้เราไม่เคยปกปิดและเราช่วยแนะนำเพราะประสบการณ์ร่วมปีเนาะที่เราทำงานมาด้วยกันมันทำให้เรารู้ว่ากว่าที่มันจะได้ดีไซน์แบบนี้มันผ่านร้อนผ่านหนาวจืออยากจะปรบมือให้ craftsmanship ทุกคนนะคะที่ปลุกปั้นในทุกๆโปรเจกต์ที่เราแบบว่าทำกันเนาะแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่แบบทำให้วีดีไซน์คลินิกเกิดขึ้นได้สวยงามแบบนี้ค่ะก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะคะที่ success มากๆถ้าดูสีหน้าของพี่นุ้ยแล้วจือก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ที่นี่แบบประสบความสำเร็จนะคะทางด้านธุรกิจแล้วก็ทางด้านแบบประสบการณ์ที่สร้างให้กับ V Design Clinic ค่ะจือก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่อยากจะยกระดับอุตสาหกรรมการออกแบบให้ทุกคนเห็นคุณค่าของงานออกแบบนะคะจืออยากจะให้เห็นเลยว่า process ของงาน Interior Design เนี่ยไม่ได้ง่ายจริงๆแต่ถ้าออกมาแล้วทุกคนภูมิใจและมีคุณค่าต่อแบรนด์แน่นอนค่ะครั้งหน้าจะพาทุกคนไปดูโปรเจกต์อะไรของ Double V Space ฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย